บสนุนการหลั่นล้าโดยวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ไปเพชรบุรีครั้งใดอย่าลืมแวะไปแม่กิมหลังพิเศษทุกสาขารับส่วนลดทันที 10% เพียงบอกว่าชมรายการ The Animal หลั่นล้าดูพายพี่ดิฮะทำไมเหลือครึ่งเดียวอ่ะทำไมเหลือครึ่งเดียวอ่ะพายอ่ะแล้วก็มีเดอะเพียที่เขาบอกว่าจะพาเราไปดูลอกปูติดทะเลมีสะพานปลาติดสะพานปลาเองด้วยไปได้หมึกกันให้อาหารหมึกกันยามค่ำคืนมีการเล่นแบบปลาหมึกให้ดูด้วยนะพ่นน้ำหมึกเป็นสายเลยมีที่ไหนทั้งเรือไม่มีใครตกหมึกได้เลยมีแต่นักท่องเที่ยวคนนั้นตกให้เรากินตกไม่หยุดเลยแล้วตัวเขาเองได้กินไหมไม่ได้กินเมนูแรกนั่นก็คือเมนูปลาหมึกสดจิ้มวาซาบิกับซอสญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาวางไว้ฮะสำหรับแบบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ตกได้ละอายแก่ใจไหมแต่ว่าตอนนี้เขากำลังแบบว่ากำลังม่วนอยู่กับการตกปลาหมึกละอายแก่ใจไหมเราเนียนฮะเชฟเราทำเพื่อความอยู่รอดนะเราทำเพื่อรายการไหนๆก็มีคนสาธิตแล้วนั่นเราไม่ต้องจริงๆนอกจากวาซาบิขึ้นจมูกแล้วเป็นไงบ้างก็มีแต่รสวาซาบิกับรสซอสญี่ปุ่นอ่ะนี่ค่ะแฮะไม่ขึ้นเหรอเป็นอะไรอุดจมูกทำไมเอาสำลีไหมอุดหูด้วยสำลีอุดหูเนี่ยนี่คือขึ้นจมูกโอ้ระเมียดระไมในรสชาติความระเมียดระไมต่อเลยดีกว่านู่นฮะเขาเป็นการเรียนแบบธรรมชาติแบบปลาหมึกนะฮะหมึกสายนี่เขาบอกว่ามันจะชอบมุดรูนะฮะนู่นก็เป็นทำตัวเป็นหมึกสายฮะเห็นรูถังขยะก็จะมุดแล้วนะเรากินเข้าไปแล้วไงออกไหมออกหมดเลยเนี่ยแหละเป็นเพราะว่าเอาเปรียบคนอื่นเขาอุตส่าห์หาก็ไม่แบ่งเขากินไงที่เราไปที่พักต่างๆก็มีนินไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มีจูเนียร์แต่ชูก้าเขาก็เคยไปนะใช่ซาบายาไปชูก้าทางนี้ขึ้นไปลูกขึ้นไปทางนี้ไปขึ้นไปเชิญไม่รอดแน่ชูก้าสำหรับในเรื่องของสุนัข
หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆได้ข่าวว่าที่นี่เปิดให้พักอย่างโอเพนเลยเหรอครับ ก็คือว่าจริงๆมันเป็นคอนเซปต์ที่บอกไปเมื่อตะกี้นะคะว่า คือ ที่เนี่ยเป็นที่พักสำหรับครอบครัว ทีนี้ครอบครัวเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรก็ประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกถูกนะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะ แล้ว ฮะ นอกจากคุณพ่อคุณแม่คุณลูกสมัยนี้ต้องมีคุณอะไรอีก คุณสุนัขสัตว์เลี้ยงสัตว์รักนะฮะ ต้อง รวมไปถึงคุณเมียน้อยนะฮะ อันนั้นอาจจะไม่รู้ ไม่ได้ นะคะเพราะว่าที่เนี่ย ที่นี่มาเดี๋ยวเกิดการวิวาทกันนะฮะ ถูกต้อง เรามาพักกันอย่างสุขสงบนั่นเองมา เพ สัม ราะ ผัส ฉะ ธรรม นั้น ชาติ อา นะ ที่นี่ก็คือถือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แล้วมีกฎข้อบังคับยังไงมาสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มาต้องดูแลยังไงบ้าง ถู ค ก รับ ต้องค่ะก็คือว่ายินดีต้อนรับนะคะ สัตว์เลี้ยงทุก อืม ประเภทเอาอย่างนี้ จริงเหรอ แต่ พก ที เสือมาอย่างนี้ได้ไหม เชิญเลยค่ะถ้าเอาอยู่ อ่า แต่ทีนี้ที่พักโซนที่พักได้เนี่ยจะเป็น ครับ โซนเฉพาะมาดากัสการ์ อืม เพราะว่าโซนนั้นเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อหนึ่งทำความสะอาดง่าย อืม นะคะจะไม่มีวัสดุอะไรที่จะอมพวกฝุ่นขนสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงได้เล อ๋อ ย Ha ha!